เธอเรสฉันเหรอเธอดูแหวนฉันก่อน เป็นครั้งแรกที่ผมได้สัมผัสนะครับแหวน WSOP ฉันสามารถเอาเงินที่ฉันเสียทั้งหมดไปเที่ยวฮาวายได้ทุกปีแต่โดยส่วนตัวพี่วันก็ยังมองตัวเองว่าเป็นนักโป๊กเกอร์ในแนว old school ยังอยู่ใช้แบบ old school ใช้แบบมองอ่ะฉันมองเธอเลยฉันดูเธอฉันดูท่าเธอฉันดูการเบสของเธอฉันดูนิสัยของเธอคิดว่าทัวร์นาเมนต์ในประเทศไทยจะประสบความสำเร็จไหมครับแน่นอนเลยค่ะคุณผู้ชมครับเรากลับมาพบกับเทน่าตักทอล์กกันอีกครั้งหนึ่งกลับมาคราวนี้ก็คงจะเห็นการเปลี่ยนแปลงนะครับสตูดิโอใหม่บรรยากาศแบบใหม่ๆและเพื่อเป็นการต้อนรับบรรยากาศใหม่ๆเช่นนี้แขกรับเชิญคนแรกของรูปแบบใหม่ของเราก็ต้องยิ่งใหญ่สมกับการเปลี่ยนแปลงครับวันนี้เราจะได้พูดคุยกับนักโป๊กเกอร์หญิงชาวไทยที่ไปตระเวนแข่งโป๊กเกอร์อยู่ที่อเมริกาอาศัยอยู่ในลาสเวกัสคนเราถึงขั้นอาศัยอยู่ในเวกัสนะครับคิดดูกันแล้วกันว่าเอาจริงเอาจังเรื่องโป๊กเกอร์ขนาดไหนที่สำคัญนะครับน่าจะเป็นหนึ่งเดียวของคนไทยครับที่เคยคว้าแหวน WSOP4 นะครับแหวนที่เป็นการรับประกันว่าเธอเคยได้รางวัลการแข่งขันระดับ WSOP มาแล้วซึ่งผมเองวันนี้น่าจะเป็นครั้งแรกที่ได้เห็นกับตาตัวเองของจริงเป็นเช่นไรพบกับนักโป๊กเกอร์หญิงคนนี้นะครับที่ให้เกียรติมาร่วมรายการเทน่าตักทอล์กกับเราในวันนี้ครับคุณสิริวัลย์สุขมีเกิดสวัสดีครับสวัสดีค่ะขออนุญาตเรียกพี่วันก็ขออนุญาตเรียกป่าเต็ดโอ้โหยินดีเป็นอย่างยิ่งครับค่ะจริงๆแล้วถ้าผมเห็นแบบเจอพี่วันในที่อื่นที่ไม่ใช่โต๊ะโป๊กเกอร์ผมก็ดูไม่ออกเลยนะครับว่านี่คือนักโป๊กเกอร์ที่แบบมีประสบการณ์คว้ารางวัลมามากมายนักโป๊กเกอร์หญิงเนี่ยต้องสวยอย่างนี้ทุกคนหรือเปล่าครับเพิ่งจะมาสวยวันนี้มั้งคะโอเคเอาละเราเข้าเรื่องเลยก็แล้วกันนะครับพี่วันอยู่ที่อเมริกามากี่ปีแล้วก็เริ่มรู้จักโป๊กเกอร์ได้ยังไงครับโอเคตอนเริ่มแรกก็คือไปอาศัยอยู่ตอนนั้นปี1980นะคะโหตอนนั้นอายุ13-14ก็ตามคุณแม่ไปอยู่เพราะคุณแม่เขาบอกใฝ่ฝันมากเลยฉันอยากอยู่ลอสเวกัสครับคนอื่นเขาก็แค่ไปเที่ยวฮะนี่กะไปอยู่เลยอยู่เลยค่ะเอาจริงเอาจังเลยครับค่ะแล้วก็พออยู่แล้วก็เรียนหนังสือจนจบก็อยู่ตรงนั้นมาตลอดเลยแล้วก็เคยมาอยู่เมืองไทยสัก5 ปีตอนนั้นพี่วันจบโฮเทลแมネจเมนต์ของ UNLV อยู่เวกัสเรียนโฮเทลแมネจเมนต์ไม่มีอะไรเหมาะกว่านี้อีกแล้วก็มาทำที่เอราวัณ5 ปีแล้วก็วันนั้นเป็นแมเนเจอร์ที่เอราวัณเบเกอรี่ค่ะแต่ว่าพอแต่งงานก็กลับไปอยู่ต่ออีกทีหนึ่งเพราะว่าจะไปสร้างครอบครัวอยากให้ลูกได้เรียนที่ลอสเวกัสการใช้ชีวิตอยู่ในเวกัสซึ่งส่วนใหญ่ถ้าเป็นคนไทยไปเที่ยวเวกัสเนี่ยก็แน่นอนสเปนไทม์ในคาสิโนเป็นการพักผ่อนแต่การใช้ชีวิตอยู่ที่นั่นเลยมันยังไงชีวิตเรามันต้องแกมเบิลตลอดเวลาอะไรอย่างนั้นงั้นไม่เลยค่ะเพราะว่าลอสเวกัสเนี่ยมันมีที่อื่นๆให้ไปขึ้นเขาแบบว่าถ้าเผื่อเราในหน้าหนาวเนี่ยเราขับไปแค่ครึ่งชั่วโมงเราก็ขึ้นเขามีสโนว์เลยนะคะแล้วก็ถ้าเผื่อไปทางเลคมีดเนี่ยก็มีที่เขาแมนเมคขึ้นมาแล้วก็ไปนั่งไปเล่นเรือไปอะไรก็ได้ก็คือมีสถานที่ให้ท่องเที่ยวมากมายอาจจะเป็นเพราะว่าเวลาเราไปเราอาจจะมีเวลาอยู่ที่เวกัสไม่เยอะนักแล้วก็ไม่จะใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่ในเมืองอยู่แถวสตริปถูกต้องค่ะเป็นส่วนใหญ่เพราะฉะนั้นไปคราวหน้าเดี๋ยวให้พี่วันพาเที่ยวสบายแล้วรอดละแล้วมารู้จักโป๊กเกอร์ได้ยังไงครับก็พอตอนปี 2003 เนี่ยควิสมันนี่เมเกอร์เขาไปชนะแล้วเขาก็ชนะจากซัตเตอร์ไลท์แค่40 เหรียญออนไลน์แล้วเขาก็ได้ซีดแล้วเขาก็ไปชนะแล้วก็มันจะเทเลไวส์ตอน 2004 แล้วก็เป็นเหมือนกับเป็นบูมมิ่งเขาเรียก Money Maker Effect ที่ว่าทำให้ทุกคนอยากเล่นโป๊กเกอร์บอกโอ้เนี่ยฉันใครๆก็เป็นแชมป์ได้คนนี้ก็แบบไม่แบบโนเนมเลยอ่ะเขาชื่อคริสนามสกุล Money Maker ใช่ค่ะผมชอบมากเลยคนเราถ้าลงได้นามสกุล Money Maker เนี่ย มันก็ดูมีชัยไปกว่าครึ่งแล้วต้องค่ะอีกแชมป์นึงที่ว่านามสกุลก็เจ๋งเหมือนกันก็คือเจมี่โกเพราะว่าโกก็คือทองนั่นก็ได้เป็นแชมป์แบบทุกคนนี่ตอนนั้นก็แบบบูมกันสุดๆเลยรุ่นนี้ก็เป็นแบบรุ่นที่ว่าคนจะมาเล่นโป๊กเกอร์มากที่สุดจนเขาบอกว่าเป็น Money Maker Effect เลยค่ะคือผลจากการที่คุณ Money Maker เขาได้แชมป์เพียงเพราะว่าสมัครแบบ Satellite ด้วยไม่ต้องเสียค่าสมัครเต็มด้วยแล้วได้แชมป์ก็แปลว่าโหถ้าหมอนี่ทำได้ฉันก็คงทำได้
คนก็เลยคลั่งไคล้ คลั่งไคล้ โป๊กเกอร์กันมากขึ้น แล้วก็เข้าใจการเล่นเพราะว่าบางครั้งอย่างช่วงแรกๆที่ยังไม่ได้เล่นนะคะ เราก็จะเดินผ่านเขาทำอะไรกันนะล้อมวงกันเล่นอะไรเนี่ย ครับ เพราะว่าส่วนมากที่ไปเล่นก็คือเราจะไปเล่นที่เป็นเครื่องเป็นเครื่องก็คือโป๊กเกอร์มาชีนแต่ว่าทำให้เรารู้จักว่าแรงกิ้งอันไหนมาชนะอันไหน ครับ พอเรามาเรียนรู้ตรงนี้ปุ๊บพอเรามาเล่น เราก็รู้นี่เขาจะเบสตอนนี้นะมีบลายมีการเบสทำให้มันง่ายขึ้นกับการที่เราจะเรียนรู้ แต่ว่านั่นก็คือจุดแรกเลยพอนายมันนี่เมเกอร์นี่เองถูกต้องค่ะการสนใจจากการได้ชมการได้แชมป์ของนายคริสมันนี่เมเกอร์แล้วเนี่ยนะครับเราเริ่มต้นยังไงต่อฮะคือเดินไปสมัครลงทัวร์นาเมนต์เลยหรือว่าไปหัดเล่นไปเรียนรู้ไปให้คนสอนก่อนคือพอเราสนใจเรารักที่จะทำเนี่ยเราก็จะดูเขาเล่นอย่างนี้แต่จริงเป็นการเล่นที่ไม่ถูกต้องเพราะว่าการที่เขาเล่นเนี่ยก็จะเอาแฮนด์เจ๋งๆมาเล่นทำให้เรารู้สึกว่าตัดไฮไลท์ให้เราดูใช่เราก็นึกว่าต้องเล่นอย่างนี้นะแล้วบางคนในช่วงนั้นก็จะมีคนที่เล่นแบบระห่ำไม่ได้ว่ามีเหมือนกับสมัยนี้ที่ว่าเขาต้องดูรู้ว่าต้องมีนู่นมีนี่แต่สมัยก่อนเนี่ยเราก็จะดูเขาเล่นอย่างเงี้ยอะไรก็ได้เล่นก็ได้แต่มันเป็นความการเล่นที่ผิดเพราะว่าเวลาเขาไฮไลท์มาเนี่ยเราจะรู้สึกว่าโอ้ยสบายมากแล้วก็มาเล่นกันแล้วเริ่มลงแข่งในทัวร์นาเมนต์เลยหรือเปล่าฮะก็ตอนแรกๆเนี่ยเป็นทัวร์นาเมนต์เพลเยอร์คืออันนี้ที่จะตรงกันข้ามกับบ้านเราเลยเพราะว่าบ้านเราเนี่ยเนื่องจากว่ามันเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายนะดังนั้นเนี่ยมันไม่รู้จะไปลงทัวร์นาเมนต์ที่ไหนแต่ว่าพออยู่ที่อเมริกาที่การแข่งขันแบบทัวร์นาเมนต์เนี่ยถูกกฎหมายก็เลยสามารถเริ่มต้นด้วยการลงสมัครทัวร์นาเมนต์เลยใช่ค่ะแล้วที่อเมริกานะคะทุกคาสิโนที่มีโป๊กเกอร์รูมเขาก็จะมีทัวร์นาเมนต์บางที่มีถึง3ครั้งต่อวันเลยช่วงจากเที่ยงหรือว่า 11 โมงเช้าหรือเที่ยงเสร็จแล้วก็จะมีอีกทีหนึ่ง 4 โมงเย็นอีกครั้งหนึ่งจะมี 7 โมงเย็นแค่คาสิโนเดียวนะคะแล้วในโป๊กเกอร์รูมในลอสเวกัสเยอะมากแทบจะว่าเกือบทุกชั่วโมงเลยถ้าคุณเล่นในนี้คุณเห็นว่าอันนี้เล็กๆคุณอยากไปเล่นคุณไปเล่นต่อได้คือขึ้นชื่อว่าทัวร์นาเมนต์แต่ไม่ได้หมายความว่าต้องไปลงแข่งใน WSOP WPT ไม่จำเป็นพวกนี้เป็นแบบปีละครั้งแล้วส่วนมากคนที่ไปเล่นเนี่ยก็คือจะเป็นไม่ใช่บายอินที่เล็กๆไม่ใช่แบบโลโก้ใช่ค่ะก็จะเป็นเงินที่ใหญ่ขึ้นถ้าคุณอยากจะเล่นอย่างนั้นถ้าเผื่อว่าพอสะสมอย่างพี่วันนะคะพอมีประสบการณ์ที่ดีขึ้นเราไม่ต้องการไปเล่นแบบเงินใหญ่เราก็ไปเล่นซัตเทอร์ไลท์สมัยก่อนเขาจะมีเป็นซิงเกิลเทเบิลซัตเทอร์ไลท์นั่นหมายถึงว่าถ้าคนเดียวเราบิดทั้งโต๊ะออกเราก็จะได้รางวัลอันนั้นเข้ามาค่ะคือลงแข่งเนี่ยใน1โต๊ะสมมุติ9คน10คนก็ไม่รู้ล่ะถ้าเราเป็นคนสุดท้ายเราจะได้เข้าบางครั้งใหญ่เลยที่1กับที่2ได้บางอันก็แบบ winner take all การเริ่มต้นเรียนรู้โป๊กเกอร์ด้วยการแข่งทัวร์นาเมนต์เลยเนี่ยมันมีข้อดีข้อเสียยังไงบ้างครับดีตรงที่ว่าเราเหมือนกับว่าเราไม่ได้อยากเล่นอะไรก็เล่นนะคะก็คือเราถ้าเราแพ้ก็คือเราออกเราก็จะเหมือนกับว่าต้องเล่นระวังขึ้นต้องเล่นแบบมีแผนการที่จะถึงใกล้อินมันนี่หรืออะไรเนี่ยเราก็ต้องมีวางแผนตลอดว่าทำไงบางที่สมัยก่อนอ่ะเขาให้เบิร์นว่าเราไม่ต้องเขาไม่มีรีบายให้เราก็คือเป็นฟรีซเอาซื้อทีเดียวถ้าอยู่ตายอยู่ก็ไปเลยยิ่งทำให้เราควบคุมเงินที่จะต้องใช้ในการสมัครเนี่ยได้ง่ายยิ่งขึ้นก็เป็นอย่างนั้นเลยใช้เวลานานไหมครับกว่าที่จะรู้ตัวเองว่าเป็นมือเรียกว่าเป็นมือสมัครเล่นก็แล้วกันที่กำลังหัดเล่นทัวร์นาเมนต์อยู่จนถึงวันที่เริ่มรู้สึกว่าเราเล่นเป็นแล้วเราเริ่มที่จะจริงจังกับมันแต่ครั้งแรกๆเนี่ยมาเล่นเพราะว่าสไตล์ของพี่วันเนี่ยจะเป็นไฮเปอร์อ g เ r รสซีฟเล่นโอ้โหไฮเปอร์เลยค่ะคนมานั่งเล่นเนี่ยภายในรอบเดียวเขาบอกว่าโอ้โหยูเล่นยูเพลย์ไลค์กับแมนเขาบอกเธอเล่นเหมือนผู้ชายเลยฉันชอบก็คือถ้าเราเข้าโต๊ะเนี่ยถ้าไพ่เราเพราะว่าเราเหมือนกับเป็นไก่เป็นหมูไว้ก่อนเป็นพวกฟิชทั้งหลายเนี่ยเราคิดว่าโอ้ย1918อะไรบางทีแบบมี1เมื่อไหร่ฉันเรสฉันรีเรสเข้ามาบางทีเข้ามาแล้วคิกเกอร์ไม่ได้สูงก็แบบบุกบูตลอดเหมือนกับว่าค่อยๆอัดแอปตัวเองไปเรื่อยๆจนกระทั่งว่าตอนหลังๆก็มารู้ว่าบางทีอยู่ต่อให้ US King อ่ะอยู่ก็ไม่ได้ชนะนะอยู่แบบบางครั้งที่อยู่ไฮเปอร์อยู่ชนะเพราะว่าอยู่โชคดีด้วย
คือต่อให้เรา aggressive ยังไงแต่ถ้าอีกฝั่งหนึ่งเขามีไพ่ที่ดีตำแหน่งที่ดีเขาก็ซัดเราก็ซัดกลิ้งอยู่ดีแล้วแถมยังว่าจะเสียแบบว่าเหมือนกับว่าไม่ได้คอนโทรลกันเหมือนกับถ้าเราเสียไป 30% 40 50% บางทีทำให้เราเนี่ยเหมือนกับว่าหมดไปโดยใช่เหตุแปลว่าพอเริ่มเข้าใจแล้วมีประสบการณ์ก็ลดความ aggressive ลงใช่ค่ะซึ่งตอนนี้ถ้าบอกถึงสไตล์การเล่นของพี่วันนี้อยู่ในโหมดไหนฮะเหมือนกับโหมดที่ว่าถ้าเผื่อแบบจังหวะดีฉันก็ซัดแบบมาเลยลุยแต่ถ้าคิดว่าเอ้ยจังหวะนี้ยังไม่ค่อยดีรอก่อนบางทีมันก็ไม่ค่อยคือไม่ผีผามแล้วก็จะค่อยๆสังเกตเล่นกับคนว่าเขาจะเล่นยังไงกับเขาดีนะคนนี้เป็นคนที่ว่าถ้าเขาเป็น calling station เราจะเบสกับเขาต่างกับคนที่เขาเล่นเหมือนไทยอะค่ะพอเขาเป็น calling station อะเราจะเบสให้เขาเพราะเขาจะซื้อนี่คะเราก็ต้องเบสเขาแรงเพื่อให้เขาซื้อเขาจะได้เสียเยอะแต่ถ้าเขาเป็นไทยเนี่ยเราจะเบสปุ๊บบางทีเรารู้สึกว่าเอ้ยเขามาคอเราละไอเนี่ยต้องระวังก็จะไม่ค่อยถ้ามีของก็จะไม่ยุ่งกับคนนั้นเพราะฉะนั้นสไตล์ก็คือจะเล่นระวังขึ้นแล้วก็เล่นเหมือนกับว่าเราจะเล่นกับคนนี้เราก็เล่นต่างกับคนนี้ใช่ค่ะก็เป็นสไตล์เลือกเล่นเมื่อ20 ปีก่อนตอนพี่วันเริ่มต้นเล่นโป๊กเกอร์อย่างจริงจังเนี่ยผู้หญิงเล่นโป๊กเกอร์กันเยอะไหมครับไม่เยอะเท่าไหร่เลยค่ะแม้กระทั่งเดี๋ยวนี้ก็ไม่เยอะแต่ว่าเดี๋ยวนี้เขาจะมีพวกlady tournament ที่ว่าพวกกรุ๊ปของผู้หญิงแล้วก็จะมีคนเนี่ยเพิ่งจะมีลิปส์ที่ว่าแปลว่า lady international poker player ก็เพิ่งจะ20 ปีเหมือนกันเขาก็มีกรุ๊ปของผู้หญิงล้วนๆแต่ผู้หญิงเนี่ยถึงยังไงแม้กระทั่งเดี๋ยวนี้ก็ยังน้อยแล้วจริงๆแล้วจากประสบการณ์ที่ได้เจอมาผู้แข่งหลายๆแบบเนี่ยนะครับผู้หญิงกับผู้ชายเนี่ยคือเพศมันมีส่วนไหมฮะต่อการเป็นนักโป๊กเกอร์ที่ดีหรือไม่ดีถูกต้องค่ะผู้หญิงเนี่ยเราบางทีเราเล่นกับเขายากเพราะว่าเขาอยากจะคอเราบางทีเขาแค่เติร์ดแพร์หรืออะไรอ่ะเขาก็จับเราก็คอเราแต่ผู้ชายบางทีฉันเติร์ดแพร์ฉันไม่นั่นแล้วก็ถ้าฉันหมั่นไส้เธอนะฉันอาจจะคอเธอด้วยเอสไฮก็ได้คือมันมีเหตุผลอื่นประกอบการคอใช่ค่ะเพราะเราบังเอิญเป็นผู้หญิงใช่ซึ่งหลายครั้งเราอาจจะเป็นผู้หญิงคนเดียวในโต๊ะด้วยถูกต้องค่ะแล้วต่อให้เราเล่นกับผู้หญิงสมมติถ้าผู้หญิง2หรือ3คนในโต๊ะเราก็จะเล่นกับผู้หญิงต่างกันเราเล่นกับผู้ชายเหรอครับทำไมครับยังไงครับเพราะว่าผู้หญิงเนี่ยเราจะดูศึกษาเขาเซมเหมือนกันเลยค่ะเขาจะศึกษาจากเขาว่าเขาเนี่ยสนใจที่จะเล่นไพ่ที่ดีๆบ่อยๆหรือคนเนี้ยเขาชอบเป็น calling station หรือคนเนี้ยซุปเปอร์ไทยเลยแต่ว่าผู้หญิงจะมีสายอารมณ์เยอะเพราะผู้ชายโอเคผู้ชายจะค่อนข้างมีว่าฉันคิดว่าไม่คุ้มฉันไม่ทำฉันไม่ขอเธออันนี้แปลว่าอันนี้คือเรื่องจริงเหรอครับผู้หญิงจริงเลยค่ะมีเรื่อง emotional มากกว่าสนุกมากซึ่งพี่วันรู้ตัวด้วยหรือเปล่าครับคือพี่วันก็เป็นด้วยไหมฮะในเรื่องการใช้อารมณ์บางครั้งก็เป็นเหมือนกันโอ๊ยแซ่หมันเนี่ยเอาซะหน่อยได้ขอซะหน่อยได้แบบแซ่หมันแบบว่าโอ๊ยเธอไอ้นี่หรือว่าบางครั้งถ้าเผื่อเราก็พยายามแบบว่าเอาที่มันแบบเล่นจริงจังเงี้ยเราก็พยายามจับเขาตอนถ้าเราคิดว่าเขาเล่นกับเราเป็นผู้หญิงแบบว่าเขาจะรีเลสเราหรือว่าเขาคิดว่าเป็นผู้หญิงคิดว่าเราหมูเราก็จะรอจับเขาตอนที่ว่าจับแล้วต้องตายอย่างเงี้ยผู้หญิงนี่แบบผู้หญิงแบบเล่นมีเจ้าแค้นนะครับเนี่ยระวังนะฮะใครเล่นกับผู้หญิงเนี่ยคือจะต้องบวกเรื่องของความเป็นผู้หญิงเข้าไปด้วยนะฮะอย่างนี้ไม่กลัวว่าเขาจะ exploit คือเอาเปรียบเราในข้อที่เขารู้ว่าเราเป็นคนอาจจะเจ้าอารมณ์หรือว่าใช้อารมณ์ร่วมในการคิดเยอะเราก็ต้องซ่อนแบบว่ายิ้มแล้วก็ทำเป็นนั่นคือเราไม่บอกเขาไม่บางคนก็จะบอกเธอมาคอฉันด้วยอย่างนี้หรืออะไรเนี่ยแต่เราจะเฉยๆเราจะยิ้มอย่าให้เขารู้แอบแต่จริงๆข้างในเนี่ยแค้นอยู่ยังไหนต้องเธอคืนแน่โอเคครับการที่เริ่มต้นด้วยการแข่งขันเป็นทัวร์นาเมนต์เลยนี่ก็แปลว่าประสบการณ์การแข่งทัวร์นาเมนต์น่าจะเยอะมากนี่เอาเฉพาะ WSOP ก็ได้เพราะนี่ก็ถือได้ว่าเป็นฟุตบอลโลกของวงการโป๊กเกอร์นะผมเองยังมีความใฝ่ฝันว่าครั้งหนึ่งก็ได้ไปสัมผัสบรรยากาศสักทีหนึ่งก็ยังดีมันต้องนะฮะต้องไปนะฮะต้องไปเฉพาะ WSOP นี่พี่วันแข่งมาน่าจะกี่ครั้งแล้วฮะเล่นทุกปีเลยค่ะตั้งแต่ปีไหนฮะตั้งแต่ปีพอเริ่มเป็นก็คือตอนนั้น2003 2004ก็คือเราไปเล่นเลยแล้วเราก็ไปเล่นซิงเกิลเทเบิลก่อนถ้าเราไปชนะ
ชนะตรงนั้นเราก็เอาเงินน่ะไปล ก็ ง คือไปเล่นซัตเทอร์ไลท์ก่อน ใช่แต่ก่อนไม่เป็นซูเปอร์นะคะเป็นซิงเกิลก็คือ1โต๊ะแต่สมัยนี้ซิงเกิลไม่มีแล้วกลายเป็นซูเปอร์หมดเลยเพราะว่าคนอยากจะแข่งกันเยอะเกินใช่และอีกอย่างหนึ่งการที่มีซิงเกิลเขาเหมือนกับว่าทางเจ้าภาพเนี่ยเขาจะได้กว่าจะรอมา10 คนอะไรเงี้ยมันน้อยเขาถ้าเผื่อเขาเซตอัพเลยว่า6 โมงนะฉันมีซูเปอร์เนี่ยเท่ากับเขาได้คนมาเยอะขึ้นไม่ต้องไปเสียเวลาให้คนมานั่งรอทีละโต๊ะการเริ่มต้นด้วยเรียนรู้โป๊กเกอร์จากทัวร์นาเมนต์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลยที่แบบมันมีบ้างไหมฮะเข้าไปวันแรกๆแล้วเด๋อดาเรสผิดเบสผิดหรือหยิบอะไรผิดถูกอะไรอย่างเงี้ยก็คงมีบ้างอะ ทุกคนเลยบางครั้งเราทำแล้วเราก็ไม่รู้ก็มีคนบอกแล้วเราก็สะสมความรู้ตรงนั้นมาเรื่อยๆมีอะไรที่เราเห็นแล้วเรารู้สึกว่าโอ้ไอ้นี่ไม่ได้แต่ที่หลังเราไปเห็นคนอื่นเขาเราก็รู้ว่าจริงๆนะแบบเป็นหมูมากเลยเปิดไพ่ให้คนเห็นนะคะยังไงนะครับคือถือไพ่อยู่แล้วคนข้างๆเห็นถือไพ่อยู่แบบอยากจะซื้ออย่างเงี้ยค่ะแล้วคนข้างๆเขาเห็นเขาบอกเธอทำไมซื้อล่ะอ้าวทำไมเธอเห็นไพ่ฉันที่ไหนเราหมูอ่ะเราไม่ให้เขาเห็นให้ก็คือเพราะตอนนั้นเนี่ยแต่ผมเข้าใจนะผมยังจำบรรยากาศวันที่ผมไปแข่งทัวร์นาเมนต์ครั้งแรกในชีวิตเนี่ยแค่เรสเนี่ยผมยังคำนวณชิปผิดเลยครับคือเรสแบบไม่ถึง2 เท่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็โดนเขาว่าแล้วก็ตอนนั้นก็ยังงงอยู่เลยประสบการณ์จะค่อยๆสอนเราเองถูกต้องค่ะใช้เวลาอยู่นานไหมครับจนเริ่มได้แชมป์เป็นครั้งแรกรู้สึกว่าครั้งแรกๆที่ไปเล่นเนี่ยไปเล่นบาลาจิโอแล้วบาลาจิโอเนี่ยเขาบายอินช่วง2 โมงเขาจะบายอิน 1,000 เหรียญเลยนะคะสมัยก่อนซึ่ง20 กว่าปีก่อน 1,000 เหรียญเนี่ยเยอะนี่ทัวร์นาเมนต์ใช่ไหมเป็นทัวร์นาเมนต์ที่เป็นเดลี่ทัวร์นาเมนต์เลยอะค่ะ 1,000 เหรียญซึ่งเยอะมากสมัยนี้แค่200 300ถ้าใหญ่หน่อยก็400อัพแต่สมัยก่อนบาลาจิโอเขาแบบใหญ่ไงแชมป์แรกที่ทำให้ได้แหวน WSOP มาเลยนี่คือแชมป์อะไรครับเป็นแชมป์ตอนครั้งแรกๆเลยก็คือ2 ปีหลังจากที่เล่นจากที่บาลาจิโอก่อนอันนั้นก็คือไม่ได้เป็นแหวนยังไม่ได้แหวนนะคะก็ไปเล่นอันนั้นได้ก่อนแต่ว่าอีเวนต์นั้นก็คือบายอิน1,000แล้วก็เราก็ไปชนะมาแล้วตอนนั้นแบบก็เฮงมากก็ได้ชิปมาแบบ 70% เขาก็เธอเอาที่1ไปก็ 22,000 หมายความว่าเป็นการดีลกันการเดียวเพราะว่าที่5กับที่6ถ้าเขาไม่เดียวเดี๋ยวนี้เขาจะไม่ได้ตังค์คืนเขาจะได้ไม่ได้เงินเขาจะไม่ได้ตอนนั้นก็คือเหลือกันอยู่6 คนค่ะแล้วชิปเราก็ลีดแบบ 70% ทุกคนก็บอกโหเล่นไปยังไงก็ยากไม่มีทางรอดแล้วเราฮอตมากขอดีลแล้วกันยูเอาแชมป์ไปเลยเอาไปเลยที่แล้วก็แบ่งเงินกันตามสัดส่วนซึ่งทุกคนก็จะได้เงินหมดเยอะหมดเพราะว่าใบอินต้อง1,000โอ้จริงด้วยใช่ค่ะแล้วพี่วันที่บอกว่า last longer พี่วันก็ไปได้ฟรีโรมาเพราะว่าไป last longer มาได้มา400แล้วก็มาได้อีก 22,000 แต่นี่เป็นแบบประสบการณ์เพราะว่าที่อยากบอกก็เพราะว่าสมัยนี้มันไม่มีแล้วอันนั้นมันเป็นวิธีเล่นแบบคนโอสกูลเขาเล่นกันใช่ค่ะใช่ไหมฮะใช่แล้วถ้าได้เป็นแหวนเลยล่ะครับครั้งแรกที่แหวนนี่ก็คือก็เหมือนกันนะคะทุกทัวร์นาเมนต์ที่พี่วันไปได้มาเนี่ยไม่ได้ไปบอกว่าไปเอาเงิน1,000ไปลงไม่ได้เอาเงิน500ไปลงแล้วก็ไปเล่นวันเทเบิลซิงเกิลซัตเทอร์ไลท์ก็คือลงแค่130 เหรียญแล้วก็เราก็วันเทเบิลอีกเสร็จแล้ววันนั้นอ่ะที่เราไปลงเนี่ยเราก็ลงช้ามากแล้วพอเราเสร็จมันประมาณชั่วโมงครึ่งมันเสร็จก็จะได้525ครับพี่วันก็เขาเป็นเหรียญมาคือเราจะไม่เล่นก็ได้อ๋อเหรอฮะใช่หรือว่าอยู่อยากเล่นก็ได้ก็เลยมันก็ประมาณ2 ชั่วโมงมันเลทเลยแล้วก็ตัดสินใจไหนอยากเล่นแล้วแค่ลงทุนแค่130 เหรียญก็เลยไปลงตัวที่ได้มาอันนี้ค่ะซึ่งมันคืออีเวนต์ชื่อว่าอะไรมันเป็นเป็นWSOPC ที่เป็น Circus Event ก็คือเป็นน้องเป็นลองเหมือนกับว่ารุ่นแหวนนะคะไม่ใช่เป็นรุ่นก็คือถ้าถ้วยใหญ่เป็นเมนอีเวนต์ก็จะได้เป็นเบรสเลตเป็นเบรสเลตแต่ว่าอันนี้เป็นเหมือนถ้วยเป็นรุ่นเล็กของเขาแต่ก็เป็น WSOP เหมือนกันขอดูหน่อยได้ไหมครับได้ค่ะเชิญเลยค่ะแหมโอ้โห Will you marry me นี่เลยค่ะเชิญเลยค่ะนี่นะฮะโอ้โหขออนุญาตจับออกมานะฮะเอามาใส่เลยค่ะนี่เป็นแบบฟรีไซส์ใช่ไหมเขาไม่ได้มาวัดขนาดแหวนเราใช่ไหมไม่ค่ะเขาจะเป็นไซส์นี้มาตลอดทุกคนจะได้ไซส์นี้ก็จะไซส์เดียวกันหมดถูกต้องค่ะแล้วใหญ่นะฮะที่ผมใส่นิ้วนางที่ไม่ไหวผมลองต้องใส่ตรงนิ้วโป้งใช่ครับนี่ขนาดนิ้วกลางยังรู้สึกหลวมๆเลยนะผมลองนิ้วโป้งดูนะฮะโอ้นิ้วโป้งคับไปฮะพูดง่ายๆว่าเป็นแหวนผู้ชายเขาไม่ได้คิดว่าผู้หญิงจะได้
ก็จริง ใช่ค่ะ ซึ่งเดี๋ยวนี้ก็ยังเป็นอย่างนี้อยู่ ก็ยังเป็นอย่างนี้อยู่ คือถ้าคุณเข้าแข่งขันเนี่ยมันก็จะเป็นแหวนไซส์นี้แหละ ใช่ไซส์นี้แหละแบบนี้เลยเขาทำทุกปีมาก็จะเป็นรุ่นแต่ละปีน่าจะเป็นคนไทยคนเดียวที่เคยได้แหวนและเป็น USOP ก็คิดว่าประมาณนั้นนะคะใช่ไหมเพราะเราก็ยังไม่ได้ยินข่าวว่ามีใครได้ยินได้ค่ะเวลาได้แหวนมาแล้วเนี่ยครับเอาไปใส่ในชีวิตประจำวันบ้างไหมครับไม่เคยเลยค่ะไม่มีแบบว่าแบบไปจ่ายตลาดแล้วก็ไม่มีอะฮะไม่มีค่ะหรือว่าเอาไปเล่นในโต๊ะอย่างเงี้ยมีใครเขาใส่แหวนกันไหมฮะเป็นคาร์ดโปรเทคเตอร์ไงวางให้ฉันคาร์ดโปรเทคเตอร์เป็นคาร์ดโปรเทคเตอร์ที่น่ากลัวมากวางก็ไม่ได้อะไรนะบังเอิญเคยมีปัญหาอะไรไหมเธอเรสฉันเหรอเธอดูแหวนฉันก่อน Talk to the ring ใช่ Talk to the ring ส่วนมากจะเก็บใส่เซฟไปแม้แต่คนอื่นก็ไม่เคยมีใครเอาแหวนมาใส่เล่นเคยเห็นเขาเพราะว่าเขาเป็นฝรั่งเขาจะแบบนิ้วใหญ่เขาใส่ได้นี่ไงผมรู้สึกว่าเรียกแข่งอยู่แล้วแบบถ้าเผื่อแบบเช็คเนี่ยทำโชว์หน่อยเช็คด้วยแหวนนี่ก็แบบว่าใช่หรือเวลาดื่มน้ำเห็นไหมนี่จะทีเบสอะไรนี่ดูก่อนได้มากี่วงแล้วฮะก็แค่วงเดียวเนี่ยค่ะเพราะว่าตอนไม่ใช่ได้ง่ายๆใช่ไหมฮะตอนหลังๆไม่ได้เล่นWSOPC เท่าไหร่แต่เขาก็มาทุกปีนะคะครับยินดีด้วยนะครับขอบคุณมากค่ะเป็นครั้งแรกที่ผมได้สัมผัสนะครับแหวน WSOP อีกเรื่องหนึ่งที่ได้ยินมาก็คือพี่วันมี AKA เป็นของตัวเองด้วยมีฉายาใช่ค่ะฉายาของพี่วันคืออะไรครับเป็น Magnet Lady ค่ะ Magnet Lady ถ้าแปลตรงตัวก็คือสุภาพสตรีแม่เหล็กอย่างนี้เหรอใช่ค่ะเราเคยได้ยินแต่ผู้หญิงเหล็กครับอันนี้ผู้หญิงแม่เหล็กฮะทำไมฮะที่มาคืออะไรฮะก็จะได้ดึงชิปมาไงคะเขาเรียกว่าชิปแมกเนตเป็นชิปแมกเนตใช่ค่ะดูดชิปแต่จริงๆแล้วนี่คือมันมีแมกเนตมาเกี่ยวข้องกับฉายานี้จริงๆไม่ได้แบบว่าเป็นชื่อเฉยๆที่มาคือยังไงครับเป็นคาร์ดโปรเทคเตอร์ค่ะอันนี้ที่ว่าอยู่บนโต๊ะแล้วเราก็วางไว้บนไพ่คือคาร์ดโปรเทคเตอร์คือตัวนี้ซึ่งเป็นแม่เหล็กเลยซึ่งเป็นแม่เหล็กจริงๆเลยอ๋อแต่ผมเห็นมันหมุนได้ใช่ค่ะเพราะว่ามันแรงมากมันแรงนี่คือเอาอีกชุดหนึ่งไปอยู่ใต้โต๊ะแล้วก็สามารถบังคับให้มันหมุนได้ทำให้เหมือนกับข้างบนเลยก็ได้ค่ะเห็นไหมคะนี่โชคดีนะฮะที่เป็นโป๊กเกอร์นะครับถ้าเป็นไฮโลนี่เขาไล่ออกจากวงเลยนะฮะถือแม่เหล็กอะไรมาอย่างนี้ที่เขาหาว่าโกงทันทีนะฮะแต่นั่นเรียกว่าเป็นโป๊กเกอร์ไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่ะเพราะว่าตั้งอยู่บนนี่แล้วเขามีเดลเลอร์แจกอยู่แล้วทำไมถึงใช้แม่เหล็กฮะเพราะว่าเป็นคนที่คิดว่าแม่เหล็กเนี่ยเป็นพลังที่ดีเป็นพลังที่ดีอันนี้แบบมันมีความแบบเป็นสายมูนิดทำนองนั้นแหละค่ะแล้วก็มันก็มีประโยชน์เยอะตรงที่ว่าเป็นตัวนวดได้นะคะเบื่อยังไงครับนวดยังไงครับเบื่อก็มานวดได้ผมต้องขออนุญาตสัมผัสอีกเชิญเลยค่ะหนักดีแล้วเนี่ยลองนะคะนวดเนี่ยไม่ว่าแขนขาบางทีเรานั่งนานๆเราเหนื่อยเราเมื่อยตัวเนี้ยมันมีพลังค่ะมีพลังโหนี่ดีจังเลยที่ผมเริ่มรู้สึกโชคดีขึ้นมาทันทีนะเนี่ยเดี๋ยวจบรายการผมจะออกไปซื้อลอตเตอรี่เดี๋ยวถ้าเผื่อออกไปปุ๊บแล้วก็คราวหน้าไปเล่นป๋าต้องเอาไปนะคะเพราะว่าจะมอบให้ป๋าค่ะจริงหรือเปล่าฮะจริงค่ะต่อไปนี้ขอให้เรียกผมว่า Magnet Boy ป๋าแม่เหล็กฟังดูแล้วเหมือนอะไรก็เหมือนพวกตัวโกงในหนังซูเปอร์ฮีโร่ครับเป็นซูเปอร์วิลเลียนอย่างนั้นก็นี่ว่าจะไปเล่นผู้หญิงทีมนะคะจะใส่แมกนีโตนี่เป็นซูเปอร์วิลเลียนของจริงแล้วของจริงเลยต่อไปนี้ผมคือแมกนีโตถูกต้องจริงๆแล้วมันเอามาประกอบกันแล้วกลายเป็นสร้อยได้ด้วยเป็นสร้อยได้ค่ะใช่ไหมฮะค่ะลองเลยค่ะโอ้โหนี่เดี๋ยวขอดูให้ดูพลังวิเศษของมันแรงมากต่อไปนี้คือพลังวิเศษของแมกนีโตเตรียมตัวนะฮะซึบเปิดแล้วก็เข้าเลยค่ะใหญ่พอไหมนี่พอดีเลยฮะโอ้โหเท่สุด Talk to the Magnet ดูเทปเลยเนี่ยยิงใส่แหวนนะคะงั้นใส่แหวนค่ะโอ้โหแล้วก็เช็คMy precious โอ้ที่ผมรู้สึกว่ามีพลังบางอย่างรู้สึกโชคดีขึ้นมาทันทีว้าวอันนี้คือให้จริงๆเหรอฮะให้จริงๆค่ะว้าวนำมาให้เลยขอบคุณพี่วันมากเลยยินดีด้วยค่ะขอให้ระวังตัวให้ดีนะครับ
แมกนีโตมาแล้วแบกนี้โตมาตัวจริงของจริงแล้วมันได้ผลจริงๆไหมฮะพอใช้ตัวแม่เหล็กนี้เป็นคาร์ดโปรเทคเตอร์เหมือนกับว่าจริงๆแล้วมันก็เป็นกิมมิคของเราเฉยๆแต่ว่ามันจะดีเราจะชนะหรือไม่ชนะก็ฝีมือเราค่ะอยู่ดีก็จริงฮะส่วนเรื่องที่จะคุยต่อไปนี้อันนี้แบบมาเป็นชุดยาวๆเลยนะฮะก็คือไหนๆเราได้มีโอกาสได้พูดคุยกับผู้ที่มีประสบการณ์การแข่งขันทัวร์นาเมนต์มาเยอะอย่างพี่วันนะฮะผมในฐานะมือใหม่นะฮะถึงแม้ว่าอาจจะไปแข่งทัวร์นาเมนต์ต่างๆมาบ้างแต่ว่าผมยังมือใหม่มากผมยังมีเรื่องที่ต้องการคำแนะนำอยู่มากวันนี้ก็เลยจะขอ Trip and Trick ในเรื่องการเล่นโป๊กเกอร์จากพี่วันเพื่อเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมทางบ้านไปด้วยโอเคไหมฮะได้โอเคได้เลยค่ะจริงๆทีมงานเขาได้มีการรีเสิร์ชมาพอสมควรแล้วก็โหจดเป็นข้อๆมาเต็มไปหมดเลยผมไล่ถามทีละข้อเลยแล้วกันนะครับเช่น Focus Respect Build Pot Bomb Turn อันนี้คืออะไรฮะนี่คือเป็นแบบคำขวัญประจำใจนักแข่งโป๊กเกอร์เหรอฮะยังไงฮะไม่ใช่เลยค่ะเพราะว่าเราเนี่ยผ่านมาเยอะแล้วก็แพ้มาเยอะจริงๆเนี่ยทุกอย่างที่มาเนี่ยเพราะว่าพอเราแพ้เยอะๆเราก็มามองกลับเฮ้ยทำไมเราแพ้ทำไมเราไม่นี่บางครั้งสมัยก่อนนะคะเล่นเราก็มันก็ไปเล่นโทรศัพท์ไปเล่นiPadแทนที่เราจะโฟกัสว่าคนนี้เขาเล่นยังไงเราต้องโฟกัสแม้กระทั่งมือที่เราไม่อยู่เช่นแบบว่าไพ่มาปรากฏว่าโอ้โหว่าไม่ดีก็ทิ้งไปแล้วก็มาเล่น Facebook ดูโทรศัพท์ต่อไม่ได้เป็นอย่างนั้นตั้งแรกๆที่พี่วันเป็นเพราะเป็นงั้นก็เลยตอนหลังก็รู้สึกว่าเนี่ยอยู่ถ้าอยู่รักจริงๆอยู่ต้องโฟกัสนะเวลาที่บอกว่าเราไม่เล่นมือถือแล้วเราให้สังเกตผู้เล่นรอบๆโต๊ะเนี่ยเราสังเกตอะไรเขาบ้างครับสังเกตเพราะว่าคนเราจะนิสัยที่เล่นเนี่ยมันจะไม่เปลี่ยนOkay. เขาจะเล่นเหมือนเดิมเลยเขาจะเล่นว่าเขามีไพ่เนี่ยคือฉันจะเบ็ดหนักให้เห็นเลย แต่ฉันไม่มีไพ่บางทีแบบมีไพ่อยู่ในมือก็แบบยังไม่ถึงตัวเองเลยเตรียมละเห็นท่าบางครั้งเราเล่นกับคนสมมติว่าคนนี้เขาเป็นคนเรสมานี่คนหนึ่งที่ตามมาด้วยแล้วตาเราเนี้ยถ้าเราโฟกัสบางทีเราไม่โฟกัสที่คนเบ็ดไพ่เปิดมาเราโฟกัสที่คนตามมาบางครั้งเขาจะบอกเลยว่าไพ่เขาไม่น่าสนใจเขาก็จะมีท่าให้เราเห็นเลยว่าเขาไม่สนใจแต่ถ้าเผื่อไพ่ตัวเนี้ยเขาสนใจเขาฮิตมาท็อปแพร์หรือเซตหรืออะไรก็ตามเขาจะมองแล้วว่าคือเราจะเห็นท่าเขาเลยว่าเขามองละคนแรกจะทำยังไงซึ่งแต่ละคนก็อาจจะมีท่าประจำตัวเราก็จะต้องค่อยๆสังเกตใช่ค่ะ 3-4 รอบอาจจะเริ่มจับได้ 90% เลยค่ะอ๋อเหรอฮะขอให้คราวหน้าไปเล่นนะคะป๋าลองสังเกตไม่ต้องไอ้คนแรกเพราะคนแรกเรารู้แล้วว่าเขาเรสมาแล้วเขาต้องมีความสนใจหรือไม่อะไรก็เบสออกมายังไงเราจะเข้าใจว่าซีเบสหรืออะไรมันจะมีท่าที่บอกแต่คนที่2เนี่ยบางครั้งเขาบอกกันด้วยการมองจับชิปมองไพ่ถ้าเขาจับชิปแล้วเขาเริ่มมองแล้วว่าเอ้ยเธอจะเบสเท่าไหร่นั่นน่ะเขามีไพ่เขามีก็คือให้โฟกัสทุกคนไม่ว่าแต่ไพ่ของเราเองคนที่จะเบสหรือว่าคนที่จะตามมาในขณะเดียวกันเราก็ต้องระวังตัวด้วยถูกต้องไม่เผลอตัวทำท่าทางที่ทำให้เขาจับได้ถูกต้องค่ะเพราะฉะนั้นแม้กระทั่งการที่เราเบสหรือว่าการที่เราจะเบสเนี่ยเราก็ควรจะไม่ใช่ศาสตร์บางคนเล่นไพ่ถ้าเผื่อเขาไพ่แข็งบางทีเขาศาสตร์จนเรารู้สึกเลยว่าเขาไพ่แข็งปังเลยคือมั่นใจมากใช่ศาสตร์เปรี้ยงออกไปเลยชิปแบบอย่างนี้เหรอฮะแต่ว่าบางคนเนี่ยถ้าเขาสแลมชิปบางทีไม่มีเหมือน acting หน่อยๆว่าโอ้ยฉันแข็งแรงอย่างเงี้ยแต่นิสัยของเราไม่ควรจะศาสตร์นะคะถ้าเราเบสยังไงเราต้องวางเหมือนเดิมทำให้เหมือนเดิมทุกประการทุกครั้งที่ผมเคยได้ยินมาว่าถ้าตัดสินใจเร็วแปลว่าไม่มีถ้าตัดสินใจช้าแปลว่ามีอันนี้จริงหรือเปล่าฮะก็ไม่เชิงนะคะเพราะว่าบางครั้งเขาก็หลอกเราเขาก็หลอกได้ โอเคแต่บางครั้งที่เขาคิดมันก็จริงแต่ว่ามองมันเป็นอย่างนั้นจริงๆมากกว่าไม่จริงบางคน acting บางคน acting ถ้ามันคิดทักพักทิ้งพวกที่ผมเล่นด้วยนี่ดาราทั้งนั้นด้วยครับพวกนี้ acting เก่งหมดผมไม่เชื่อใครสักคนหนึ่งเลยต้องได้ออสการ์ต้องได้ออสการ์กันทั้งนั้นเลยครับพวกผมเนี่ยนะฮะต่อมาเมื่อกี้คือเรื่องของการโฟกัสคืออย่ามัวแต่เล่นมือถือขอให้โฟกัสกับทุกอย่างที่เกิดขึ้นในโต๊ะข้อที่2คือ respect นี่คืออะไรครับต้องค่ะ respect ทุกคนเพราะว่าเขาจะเก่งหรือไม่เก่งแต่เขาก็มีสิทธิ์ที่จะฮิตไพ่เขามีสิทธิ์เหมือนเราเหมือนก็ช่วงนี้เขาจะฮอตหรืออะไรต้อง respect ทุกคนเขาต่อให้เขาไม่เก่งเราก็ต้อง respect เขาเพราะว่าเขาอาจจะฮิตก็ได้คืออย่าไปคิดว่าไอ้หมอเนี่ยเพิ่งมาเล่นเป็นฟิชแน่แต่ฟิชเมื่อไหร่ที่เขาถ้าเขาสาดชิปอะไรแรงฟิชก็มีของได้ใช่ค่ะอาจจะไม่ใช่ปลาธรรมดาเป็นปลาฉลามถูกต้องค่ะในมือนั้นอาจจะเป็นฉลามก็ได้อาจจะเป็นวาฬเลยก็ได้ respect ก็คือจงอย่าประมาทนะถ้าจะพูดอีกมุมหนึ่งใช่ไหมครับจงอย่าคิดว่าคนที่
เป็นมือใหม่แล้วจะ ใช่ ต้องแพ้เราตลอดไป ใช่ นะครับ เขาสามารถที่จะเป็นแชมป์ได้ ทุกคนมีแชมป์ได้ ถ้าเผื่อในวันนั้นทุกอย่างมันพร้อม ลงตัว ที่เขาจะเป็นแชมป์ทั้งที่เขาก็เพิ่งหัดเล่น โอเคโฟกัส respect ต่อมา build pot เบลพอร์ตก็คือ ฮะ ถ้าไพ่เราแบบบางทีมันเหมือนกับว่าไพ่มีท็อปแพรด้วยมีฟัชดรอด้วยสเตรทดรอด้วย โอกาสสูงมาก ต้องแบบอย่าไปออินเลยงั้นเธออยู่ไม่ได้เบลพอร์ต เขาอาจจะเหมาะกันหมด ถูกต้องค่ะ บางทีเราเตาะเหมือนกับว่าพอร์ตเนี่ยมันสักเบสัก20-30%ของพอร์ตคนชอบขอเบาๆขอดูอีกใบ ซื้อไพ่ ซื้อไพ่ ก็เสร็จเรา แต่ว่า calling station เราต้องเบ็ดหนักเพราะว่าเขาชอบซื้อไงคะ โอเค ก็เลยต้องเลือกด้วยว่าจะซื้อไพ่เนี่ย อ่า ไอคนเนี้ยมัน ต้องจ่ายแพงหน่อย ไอคนนี้ต้องใส่จ่ายแพงไอคนเนี้ยเบาๆได้ calling station คือ AR อะไรคอตลอด อะไรคอตลอด ไม่ ไม่ เค เค ย ย ห ห ม ม อ อ บบ เล เลย แล้วเวลาฮิตปุ๊บเขาจะเบ็ดแรงจนเรารู้ว่าเขาเฮ็ดเบ็ดละเขาได้ละเอาไปเหอะต้องยอมเขา build pot เสร็จแล้วคราวนี้ bomb turn บอมเทิร์นนี่ก็คือ สมมติว่าพอร์ตเนี่ยเราคิดว่าถ้าเราไปรอริเวอร์นะเราอาจจะไปแพ้เขาก็ได้พอร์ตมันใหญ่พอมันต้องหนักนั่น คำ คื ว่า อบอ หนั ม กเนี่ยเรา บอม กำลัง เล พูด ย ถึงตัวเลขเท่าไหร่ครับ over pot เลยหรือว่า อย่างเนี้ยสมมติว่าพอร์ตเนี่ย ครับ มี100%นะอยาก ครับ อยาก100%ก็100% โอเค ไพ่เราต้องแข็งด้วยนะคะ แล้วเราต้องไม่ต้องการให้เขาซื้อมา เช่น ถ้าเป็นมีสีอยู่2ตัว ครับ ครั้งแรกที่เบสไปเขาคอมาแล้วเราพอร์ตเนี่ยใหญ่พอ ครับ ถ้าเราอยากจะประเทคเราก็บอมเลย เวลาที่เราบอมเนี่ยแปลว่าเราไม่อยากให้ใคร call ไม่อยากให้เขาคอ คือ โอเค เราพอใจกับพอร์ตนี้แล้ว เราเอาแค่เนี้ย เอาเลย พแล้ว ใช่ค่ะ เพราะบางทีเราไปให้เขาไปเบสน้อยอีก สมมติว่าเบสแค่50% ครับ calling station ชอบ ลิเวอร์มาเข้าทาง เข้าทางเสียเปล่า เราอดเลย ใช่ค่ะ โอเค แต่ในทางที่ดีอีกอันหนึ่งก็คือ ถ้าเราบอมพอร์ตเขาอยากจะซื้อเขาก็ต้องเสียเต็ม ฮะ ใช่ค่ะ โอ้โห นั่นก็คือบอมพอร์ต มีอีกครับ อย่ายุ่งกับคนเฮง อันนี้ชัวร์นะคะ อันนี้ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ คือยังไงฮะ บางที คนนี้ดูท่าทางโชคดีเหลือเกิน ไม่ใช่ท่าทางเลยค่ะเขาจะเทคดาวพอร์ตบ่อยๆเลย จนเราเห็น เช่นเปลี่ยนเดลเลอร์มาคนนี้อยู่ดี ครับ ๆโอ้ยกวาดเงินเนี่ยเห็นแบบว่ามากกว่า 70%เขาจะเทคดาวพอร์ต ซึ่งเราก็เหมือนกันบางครั้งเราก็จังหวะดีเราก็มาเดลเลอร์นี่มาฉันฮอตฉันก็เทคดาวพอร์ต โอเค ใครเข้ามาเนี่ยแบบตายออกไปหมดเลย คือหมายความว่า เราก็ระวัง วันนี้มันอาจจะเป็นวันของเขา ใช่ ถ้าเราไม่แน่จริงอย่าไปยุ่งกับ ใช่ เขา คือไม่ต้องคิดว่าทั้งวันนะคะ ครับ เอาคิดว่าแค่ช่วงนั้นอ่ะไอเดลเลอร์คนนี้ก็พอ อ่า เดี๋ยวพอเปลี่ยนเดลเลอร์ พอเปลี่ยน dealer เขาอาจจะคูลดาวน์ไป ดวง คน อาจ อื่ จะ น เปลี่ยน ขึ้นมาใหม่อย่างเงี้ย ไม่ต้อง all in ก่อนรู้ฟลอปพยายามถนอมชิปเอาไว้ถ้าไม่ติดอะไรเลย ใช่ โหนี่ฟังดูเป็นวิธีการเล่นที่ไทยมาก มันไม่ไทยนะคะ คอนเซอร์เวทีฟมากไม่ใช่ใช่ไหมฮะ ไม่ใช่ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยก็คือเอสกิงอาจจะออยเด็กละ ครับ ไปเจอคู่3ยังแพ้ อืม บางครั้งอยู่ก็ไม่จำเป็นก็ได้อยู่ก็ดูก่อน ครับ แล้วก็ดูว่าเขาเพราะบางทีเขาคู่3เนี่ยถ้าฟลับมาปุ๊บใหญ่ๆแล้วมีเอสกิงเราฟอร์มเบสออกไป อืม บางทีเขาจะทิ้งให้เราก็ได้ โดยเฉพาะคนที่เขาเล่นไทยอ่ะ อืม เราสามารถเบสแล้วก็เทคพอร์ตได้ ครับ แต่ถ้าออินไปแล้วก็คืออยู่ไม่ได้ใช้ฝีมืออะไรแล้วนี่ แต่ในความคือถ้าในความเห็นหรือคำแนะนำของพี่วันคือดูฟลอปก่อนเถอะ ใช่ ก่อน เพราะอะไร จะตัดสิน รู้ ใจ ไหม ยิ่ง คะ ใหญ่ขนาดนั้น ใช่เพราะว่าถ้าเราเล่นได้ดีกว่าคนอื่น ครับ ทำไมเราไม่ใช้ฝีมือเราเล่น อืม ถ้าเราออินเราก็ไม่ได้มีฝีมืออะไรแล้ว แล้วก็คือแกมโบไปเลย อาศัยดวง ใช่อาศัยดวงไปเลย แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เรามีฝีมือดีบางทีเราอาจจะเบสออกไปทำให้เขายอมแพ้ออกไปเลยก็ได้ โอเค นะคะก็คือไม่ต้องไปออินเพื่อจะเสี่ยง เรา อืม เราต้องเห็นไพ่ใช้ฝีมือของเรา แล้วก็ ครับ ดูตรงนั้นว่าตรงนั้นมันเป็นยังไงตอบไปได้ ครับ ก็โอเค บางทีเอสคิงมันไม่ได้ชนะบ่อยๆ คนชอบไปออินแล้วก็แพ้แล้วก็เดินออกไปเหงา พยายามอย่า all in แค่คู่เดียว โอ้อันนี้จริงนะคะ ครับ บางครั้งเอสคิงเนี่ยเอาตัวเอสคิงเนี่ยคนที่ชอบเอสควีนเอสคิงเอสแจ็คเนี่ย ครับ โอ้ขอบอกเลยว่าเขาคุยกันเลยนะคะในโต๊ะเลย ครับ ถ้าฉันไม่เล่น3 มือนี้บ่อยๆ ฉันสามารถเอาเงินที่ฉันเสียทั้งหมด ไปเที่ยวฮาวายได้ทุกปี แล้วบอกว่ามันจริง โอเค เขาคิดว่านี่เป็นพรีเมียมแฮนด์มันไม่ใช่นะคะ อ๋อเหรอครับ มันไม่ได้เป็นพรีเมียมแฮนด์บางทีเอสคิงเอสควีนเอสแจ็คเจอคู่2ก็แพ้ละถ้าอยู่ไม่ฮิต เพราะว่าเท่ากับอยู่มี6เอาท์เอง ถูกไหมคะ ก็จริง เขามีแค่นี้เอง ฮะ ถ้าอยู่ไปออินหรือว่าอยู่ไปแบบ
เขามีสมมติเข้ามา2คิง6ครับคุณเอสคิงเอ้ยสบายเบสออกไปแรงขนาดถ้าคุณเบสออกไปแรงเนี่ยคุณรู้เลยนะเขาคอมาหรือว่าเขารีเลสมานะคุณเหล่ไอ้ตัวเล็กๆไว้เลยว่ามันจะต้อง something เพราะว่าคนเนี่ยการเบสของเราทำให้เรารู้ว่าไพ่เขาแข็งขนาดไหนดังนั้นไพ่ที่พี่หวันชอบอะไรสมมติถ้าเลือกได้ไพ่2 ใบส่วนมากเป็นซูทคอนเนคเตอร์เพราะว่าใช่เพราะว่าอะไรใช่ไหมคะเวลาเราได้เขาไม่เห็นก็จริงเขาไม่เห็นอ่ะเป็นไพ่ที่ย่องมาเงียบๆที่ย่องมาเงียบๆแต่เหมือนตีอ่ะมันตีอยู่ดีๆสลบไปไม่รู้ตัวว่าโดน9ซูทเต็ด90ซูทเต็ดอย่างเงี้ยโอ้5 6ก็ยังเอาเลยโอ้โห5 6ซูทเต็ดนี่เป็นไพ่ที่กินแหลกที่สุดแล้วว่างๆป๋าลองเล่นนะคะ5 6ซูทเต็ดน่าสนใจมากใช่ค่ะย่องมาข้างหลังเมื่อไหร่ที่5 6ถ้าไพ่มันเป็นไพ่เล็กมา2 ใบแล้วพอตัวเทิร์นมาเนี่ยหรือริเวอร์มาเนี่ยกลายเป็นไพ่ที่มันติดกันมาเลยอ่ะทั้งที่แค่3 ตัวเนี่ยจะเป็นที่เรียงนะคะแต่เมื่อไหร่เขาเบสกับคุณแรงๆหรือว่ารีเลสคุณมาแรงๆนะให้คุณดูเลยรับประกันได้ว่าเป็นพวก suited connector ซึ่งดูยากใช่ค่ะดูยากกว่าสีค่ะก็จริงครับสีนี่คุณอาจจะเห็น2 ตัวที่3มาคุณจะเห็นละสีแต่ suited connector ที่เป็นเรียงมาคุณจะเห็นยากขึ้นมาสมมุติว่าบอกมาเป็น3 7 8ดูเหมือนไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรค่ะถูกต้องโดนฟาดเลยพอก้าวมาเอาไรล่ะฉันมีคู่แจ็คคนนี้เขาสเตรทแล้วเธอตายเลยอ่ะเธอ draw dead ตั้งแต่เทิร์นนะพอเทิร์นมาปุ๊บคุณตายแล้วแล้วก็อีกอันหนึ่งที่ต้องระวังอย่างแรงนะคะก็คือ runner นั่นน่ะเป็นสีเนี่ย runner อยู่ดีๆไอ้คนเนี้ยคอฉันเบสไปเอาคอมาเบาๆพอ river มาเป็น runner สมมติเป็นสีนะคะเบสไป release ทิ้งไปเถอะเขาโดนเขาซื้อสีตอนที่เทิร์นนั่นคือเหตุผลที่ต้องบอมเทิร์นนี่เองใช่ค่ะต้องบอมให้หนีไปก่อนผิดพลาดครั้งเดียวไพ่เปลี่ยนได้ถูกต้องแปลว่าอะไรครับอันนี้ก็หมายถึงว่าสมมติว่าเราเล่นแล้วเราก็เหมือนว่าถ้าเราไม่เล่นพอครั้งเดียวอ่ะในพอร์ตที่ว่าเราว่าเหมือนไม่เห็นสเตรทไม่มองสเตรทไม่มองสีดีๆแล้วเรสไปหนักๆเขายังคอหรือว่ารีเลสแล้วเราก็คิดว่าฉันมีคู่นึงฉันเจ๋งแม้กระทั่งมีเซตก็ต้องระวังนะคะฉันคิดว่าฉันเจ๋งอ่ะแต่ว่าครั้งนั้นอ่ะเหมือนกับว่าพอเราคิดผิดอ่ะไปคอเขาปุ๊บเราเหลือน้อยอาจจะเหลือ 50% หรืออะไรแล้วเหมือนกับว่ามันจะตามมาเลยบางคนเจอ2แฮนด์3แฮนด์ตายออกไปมาแล้วใช่ค่ะที่เขาเรียกกันว่าทิวเนี่ยใช่ไหมเป็นทิวเลยค่ะเพราะฉะนั้นบางครั้งโดนแล้วบางครั้งลุกไปซะหน่อยก็ได้ไปเดินซะหน่อยจริงๆนะคะไปเข้าห้องน้ำเหมือนกับว่าเฮงก็เฮงแบบมาเป็นชุดแต่ว่าเวลาเราไม่เฮงมันก็มาเป็นชุดเหมือนกันก็เบรกเอาไว้บ้างใช่ค่ะพี่วันเคยมีอ่ะตอน300,000 กว่าชิปเยอะมากเลยภายใน3แฮนด์เนี่ยโดนออกแทนที่เราจะแบบว่า300,000 กว่าเราซิดไปแล้วนั่งไปเดี๋ยวเราได้อินเดอะมันนี่ไม่เชื่อโดนหลายครั้งค่ะจนชินผมจริงก็แค่เบรกนะลุกไปเข้าห้องน้ำใช่ได้ค่ะชงกาแฟกินซะหน่อยนึงค่อยกลับมาใหม่เดินแบบเหมือนไปคูลดาวน์หน่อยก็ได้บางทีมันกลับมามันก็เปลี่ยนนะเราก็ใจเย็นๆค่ะเล่นกับ aggressive player หรือคนที่ชอบ bluff เราควรเล่นกับเขาอย่างระมัดระวังที่ว่าระวังนี้ระวังยังไงครับระวังเพราะว่าเขาเนี่ยจะคือเขา aggressive เนี่ยไม่ว่าไพ่เขาจะมีไม่มีเขาจะเบสหนักเสมอก็คือเพียงแต่ว่าถ้าเผื่อเราเล่นกับเขาระวังหน่อยเราพอมีไพ่ถ้าเราคิดว่าเราจับเขาได้นะแค่ว่าบางทีคู่เดียวนะถ้าเล่นกับ aggressive player เราจับเขาได้ถ้าเราคิดว่าการเบสของเขามันเหมือนกับว่าเราสามารถมองแล้วเราคำนวณเขาเบสไม่เหมือนเดิมแล้วก็เล่นกับเขาก็คือถ้าไพ่เราฮิตนะเราก็จะเช็คให้เขาเบสเขาก็จะเหมือนกับว่ามาซึ่งอันนี้มันเหมือนกับว่ามันต้องสังเกตประกอบไปกับเรื่องการโฟกัสเมื่อสักครู่นี้ด้วยเพราะว่าบลัฟมาโดยตลอดแหละ aggressive มาโดยตลอดแต่ครั้งนี้มันเหมือนมันมีอะไรบางอย่างไม่เหมือนทุกครั้งใช่ค่ะแต่คนที่แล้วเรานะไม่ค่อยพลาดถ้าเผื่อเรามีไพ่ดีอย่าเบสพอเราเบสปุ๊บเขาหนีออกไปเพราะเขารู้แล้วทุกครั้งเราไม่ขอเขาแต่ทำไมคราวนี้เราขอเขาเราต้องเช็คแล้วให้เขาเรียกแฮงตัวเองอ่ะให้เขาผูกตัวเองให้ตายแล้วเราก็แค่เช็คคอแล้วริเวอร์ก็เช็คเรสยังไงล่ะฮะฟังดูง่ายมากเลย ส่วนใหญ่แล้วก็นั่นแหละครับโดนเขาตบกลับอีกทีแต่ต้องแบบว่าเราพออีกหน่อยเราก็มีโรงเรียนที่สอนเนี่ยคนจะเก่งพอพูดถึงเรื่องนี้พี่วันสนใจเรื่องพวก
การทฤษฎีเกมทฤษฎีใหม่ๆที่นักโป๊กเกอร์รุ่นใหม่ๆเขาใช้กันเขาเปิดตำราเขาท่องสูตรกันอะไรอย่างนี้หรือพี่วันสนใจเรื่องพวกนู้นด้วยไหมครับคือด้วยความที่เป็นโอสกูนะคะครับก็อ่านแล้วก็พยายามทำเข้าใจแต่ว่าคิดว่าอาจจะต้องไปเรียนเพิ่มกับเขาก็กับคนที่เขาเก่งอย่างนั้นจริงๆเราก็ต้องไปศึกษากับเขาเช่นอย่างน้องๆที่อยู่เมืองไทยตอนเนี้ยรู้สึกว่าเขาเก่งพวกนี้แล้วอาจจะขอความแนะนำจากเขาได้เพราะว่าจริงๆอ่ะมันไม่มีจบสิ้นทุกๆปีพี่วันคิดว่าฉันเก่งขึ้นแต่พออีกปีนึงฉันก็รู้สึกว่าฉันเก่งขึ้นอีกฉันก็ยังรู้สึกว่าฉันเก่งขึ้นนั่นหมายถึงว่ามันเรายังทำได้อีกต่อเราต้องไปศึกษาต่อได้แม้แต่แดนโนนากาโนเขาก็ไม่หยุดเขาเป็นโอสกูเหมือนเราแต่เขาก็ไปศึกษานั้นก็จะคิดว่าคืออ่านคร่าวๆแต่ว่าถ้าจะให้แบบว่าเก่งๆคงต้องไปปรึกษาน้องๆ ที่เขาเก่งๆอะค่ะเพราะว่าเราไม่ได้เก่งทุกอย่างแต่โดยส่วนตัวพี่วันก็ยังมองตัวเองว่าเป็นนักโป๊กเกอร์ในแนวโอสกูอยู่ยังอยู่ใช้แบบโอสกูใช้แบบมองอ่ะฉันมองเธอเลยฉันดูเธอฉันดูท่าเธอฉันดูการเบสของเธอฉันดูนิสัยของเธอแต่ฉันไม่ต้องพอร์ตเนี่ยถ้าเป็นพอร์ตออสมันง่ายไงคะเนี่ยอยู่ในนี้มี5เท่าสมมติว่าเราเป็นบิ๊กบลายคนนี้เข้ามาคนนี้เข้ามาคนนี้เข้ามาฉันต้องใส่ส่วนนี้ถ้าฉันต้องใส่ 10% เพื่อฉันกิน60หรือ 100% ก็คือไม่ถึงว่าเป็นเท่าดีกว่าสมมติว่าเข้ามาคนนี้1,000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 ฉันใส่500เพื่อได้ 5,000 ก็คุ้มไพ่อะไรไม่แทบจะไม่ต้องดูไพ่เลยถ้ามาอย่างนี้นะไม่ดูไพ่ก็ได้โยนลงไปเลยเพราะว่ามันลัคกี้ได้แล้วเราก็ไปดูตรงนั้นถ้าปรับมามันไม่เข้าเราแต่ถ้ามีเอาหรือว่ามีเข้าเราก็มีลุยเราก็ลุยต่อเลยเราห้ามคนอื่นเฮงไม่ได้แต่เราพยายามให้เสียน้อยจากตัวเราเองได้นี่หมายความว่าไงครับนั่นหมายถึงว่าเราใช้สกิลของเราที่มีเราความรู้ที่เรามีมาเนี่ยมันจะเป็นเหมือนซ้ำๆมันเป็นฉากอะไรที่ซ้ำๆนะคะคนที่เขาเฮงเนี่ยเขาก็จะแบบมันเหมือนว่าห้ามไม่ได้เขาจะฮิตไม่ว่าเขาจะฟลับมากบางที2คู่เซตเขาจะฟลับกันตลอดเราห้ามเขาไม่ได้เพราะเขาเฮงแต่ว่าถ้าเราจะไปลุยกับเขาถ้าอยู่มีแค่คู่เดียวเขาเบสเท่าแรงขนาดนี้ไม่ต้องลุยกับเขาก็ปล่อยก็ได้แค่คู่เดียวแต่ถ้าเรามีดรอที่มันใหญ่หน่อยสมมติว่าถ้าเขามาอาจจะฮิต2คู่แต่ถ้าเราคิดว่ามันยังไม่มีแพรฉันจะซื้อสีหรือซื้อเรียงได้ฉันก็อาจจะถ้าเบาๆก็เอาแต่ถ้าเผื่อมีแพรมาแล้วนะเราจะไม่ซื้อสีไม่ซื้อเรียงเพราะว่ามันมีฟูลเฮาส์อยู่ในนั้นเราอาจจะโดนตลบหลังใช่ค่ะเพราะฉะนั้นเมื่อเราจะซื้ออะไรก็ตามถ้ามีไพ่ที่ใหญ่กว่านั้นเราจะไม่ซื้อเปลืองชิปนะคะอันนี้คือฟังดูแล้วมันเหมือนกับไม่ใช่ว่ามันไทยเกินไปใช่ไหมไม่ค่ะนั่นหมายถึงว่าความเป็นไปได้ของคุณถ้าคุณเข้าไปแล้วคุณตายเลยคุณจะเข้าไปทำไมคุณจะไปเสี่ยงเพิ่มทำไมคุณก็สู้มือหน้าก็ได้มือหน้าเราสู้ในสนามที่เรามีโอกาสชนะถูกต้องค่ะอย่าไปสู้ในสนามที่เรามีโอกาสเขาเรียกว่า draw dead สมมติว่าถ้า you draw dead why you go in there ใช่ไหมคะคุณไม่ draw dead คุณต้องถ้าคุณจะไปคุณต้องแบบว่าคุณต้องมีอะไรที่ฉันเข้าได้แล้วฉันจะกินหมดอย่างนั้นอีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจคือเรื่องของการควบคุมอารมณ์นะฮะพี่วันเคยบอกไว้ว่าทำอารมณ์ให้ดีแล้วถ้าเกิดคนอื่นเนี่ยเขาอารมณ์เสียกับเราก็ไม่ต้องไปเสียกับเขาใช่อันนี้พอจะขยายความได้ไหมได้ค่ะเพราะบางครั้งเนี่ยเขาโดยเฉพาะคนที่เขาเล่นแล้วเขาบางทีเขาทะเลาะกันเองเงี้ยไอคนที่เขาอารมณ์เสียเนี่ยเขาจะมีความ aggressive เพิ่มขึ้นทวีคูณเหมือนกับฉันโมโหคนเนี้ยแต่ฉันพอเขาจะเบสหรืออะไรเนี่ยถ้าไพ่เราไม่แข็งไม่อะไรเนี่ยรู้ว่าเขาอารมณ์ไม่ดีบางครั้งเราไม่ต้องเข้าไปเพราะเข้าไปในพอร์ตบางครั้งเขาจะเบสแบบว่าฉันไม่สนนี่แหละฉันออนเทลฉันจะใส่ไปเราแบบไพ่ไม่ได้แข็งพอเราก็ทิ้งไปดูเขาไม่งั้นเดี๋ยวเราจะเข้าไปแล้วโดนลูกหลงแบบลูกเหมือนโดนลูกหลงใช่ไหมฮะใช่ค่ะเหมือนเขาฟาดงวงฟาดงากันอยู่ปล่อยเขาไปปล่อยให้เขาให้พอก่อนแล้วก็ถ้าเผื่อคิดว่าถ้าไอเนี่ยกำลังเหมือนกับไม่เฮงไพ่เราเอาพอบางทีก็เข้าไปลุยกับเขาก็ได้การควบคุมอารมณ์เนี่ยมันพูดง่ายแต่หลายคนคือเวลาที่มันอยู่ในภาวะที่อารมณ์เสียแล้วเนี่ยมันบางทีมันไม่รู้ตัวใช่ค่ะพี่วันมีทริคอะไรในการทำให้เราควบคุมอารมณ์ได้ดีขึ้นบ้างไหมฮะค่ะก็คือคิดว่าบางครั้งเวลาเราเหมือนกับว่าเราเฮงหรือว่าเราโชคดีไพ่เข้าทางเราแล้วคิดอย่างนั้นเลยบางทีเข้าทางคนอื่นก็ต้องคิดว่าทีฮูทีอิดคิดว่าครั้งนี้ไม่ของเราถ้าเราใจเย็นๆแล้วรอ
ทำอารมณ์ใจเย็นๆเกมมันไม่ได้จบอยู่แค่แฮนด์นี้แฮนด์เดียวใช่ค่ะรอต่อไปก็ต้องทนหน่อย ต้องทนแล้วก็คิดว่าถ้าลมเสียหรือออนเทียลเนี่ยอยู่ดีๆอยู่จะโยนเข้าไปทั้งที่อยู่ยังมีโอกาสชนะอาจจะมี 20-30 บิ๊กบลายมันยังพอที่คุณจะสู้ต่อไปได้มันเหมือนกับว่าต้องทำใจง่วงนอน all in เลยแล้วก็เพราะฉะนั้นต้องนอนเยอะๆจริงฮะต้องนอนเยอะๆแก้ที่ต้นตอของปัญหาใช่ค่ะต้องนอนเยอะๆง่วงนอนคงจงนอนเยอะๆแล้วช่วงที่เราเหนื่อยหรือว่าง่วงจริงๆบางทีก็นั่งมันง่วงก็ลุกขึ้นมายืดเส้นยืดสายแล้วก็หลับแล้วเราก็ลงมานั่งเล่นต่อทุกวันนี้พี่วันเรียกตัวเองว่าเป็นนักโป๊กเกอร์มืออาชีพไหมครับมันจะเป็นเซมายมากกว่าเพราะว่าถึงจะไม่ได้ทำงานแล้วเขาบอกว่านักโป๊กเกอร์มืออาชีพคือไม่ทำงานแต่เราก็ยังไม่ได้แบบว่าเหมือนไม่ได้มีเบรสเลตไม่ได้ไปแข่งไม่ได้แบบเดินทางแข่งเราก็ยังแข่งอยู่กับในเฉพาะลอสเวกัสแต่ว่ามันเยอะมากอยู่แถวบ้านอย่างเดียวอยู่แถวบ้านก็เลยยังรู้สึกว่าเอาแค่เซมายก็พอค่ะเล่นบ่อยขนาดไหนครับในชีวิตประจำวันเนี่ยเล่นเนี่ยอาทิตย์นึง4 ครั้ง5 ครั้งแล้วแต่เวลาที่พี่วันเล่นนี่คือช่วงไหนฮะช่วงกลางวันเย็นก็ช่วงบ่ายจนถึงช่วงกลางคืนก่อนเที่ยงคืนแล้วก็กลับบ้านก็อยู่คาบเกี่ยวระหว่างช่วงที่ยังมีโปรอยู่บ้างไปจนถึงช่วงที่ฟิชเริ่มเยอะแล้วแบ่งเวลาบาลานซ์ชีวิตยังไงฮะระหว่างชีวิตการเล่นโป๊กเกอร์กับชีวิตที่บ้านครอบครัวก็พอดีคุณสามีเขาหยุด3 วันก็3 วันนั้นเราก็ไม่ไปเล่นหรือว่าชวนเขาไปเล่นด้วยเพราะเขาชอบเล่นทัวร์นาเมนต์ค่ะโอ้โหดีจังเลยส่งเสริมซึ่งกันและกันใช่แล้วก็ทั้งครอบครัวบางครั้งเนี่ยแบบว่าเพราะครอบครัวพี่วันไปอยู่ที่นั่นอ่ะทั้งลูกทั้งมีหลานๆด้วยอ่ะเขาเล่นกันเป็นหมดเลยพี่สาวพี่เขยอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็หลานๆเนี่ยบางทีมานั่งเล่นกัน9 คน10 คนนะคะทั้งครอบครัวซิทแอนด์โกใช่เหมือนซิทแอนด์โกเลยทัวร์นาเมนต์แบบโต๊ะเดียวจบเลยอย่างงี้ใช่ไหมฮะเวลาที่ผู้คนที่อเมริกาเขามองไปที่อาชีพนักโป๊กเกอร์เนี่ยเขามองแบบยังไงฮะมันเป็นอาชีพที่น่าทำเป็นอาชีพที่มองแล้วดูถูกหรือยังไงฮะอันนี้เขาไม่น่าจะเป็นดูถูกหรือว่าน่าทำมันเป็นเหมือนว่าคนเนี้ยฉันชอบฉันเป็นอย่างนี้ก็คือเป็นเรื่องของยูชอบอย่างนี้เพราะคนที่จะเล่นโป๊กเกอร์เนี่ยต้องมีความสนใจแล้วก็มีก็คือใฝ่รู้แล้วก็ทำจนเหมือนว่าฉันเล่นมาแล้วตั้งแต่ก็คือบางคนแก่มากเขาเล่นนานมาก60 ปี50 ปีก็มีพวกเขาก็ยังเล่นอยู่เพราะว่าแก่เท่าไหร่ก็เล่นได้ฮ็อบบี้ของเขาก็ได้หรือเป็นสิ่งที่เขาอยากทำก็เลยไม่รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่คนเขาคิดว่ามันน่าเหยียบหยามอะไรเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เขาชอบทำแล้วคนก็นิยมเล่นมากขึ้นมองเทียบได้กับการเป็นนักกอล์ฟอาชีพหรือเป็นนักกีฬาประเภทอื่นไหมฮะเวลาที่เราบอกไปว่าฉันเป็นนักโป๊กเกอร์มืออาชีพอย่างเงี้ยเขาจะรู้สึกว่ามันเป็น recreation แต่ว่าเป็นเหมือนกับเล่นหมากรุกมั้งก็คือไม่ถึงขนาดดูเป็นแบบใช่นักกีฬามืออาชีพขนาดนั้นก็กึ่งงานแบบทำเพื่อความสนุกแต่ในขณะเดียวกันก็สร้างรายได้ได้ด้วยใช่แต่ก็ไม่รู้สึกว่าเป็นแกมเลอร์เหมือนไม่รู้สึกว่าเป็นการพนันแบบนั้นเขารู้สึกว่าฉันมานั่งฉันใช้ความคิดนะเพราะฉันอายุมากแล้วบางทีฉันรีไทร์ฉันอยากจะแบบมีโซเชียลก็มานั่งเล่นบางทีก็คุยกับพวกที่เข้ามาเที่ยวอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเขาไม่ against การเล่นแล้วโดยเฉพาะในลอสเวกัสนี่แบบถือว่าเป็นธรรมดาเลยค่ะมีน้องๆหลายคนสงสัยเรื่องนี้ครับผมเองก็สงสัยด้วยโดยเฉพาะคนที่เริ่มจริงจังกับการเล่นโป๊กเกอร์ก็คือเรื่องการบริหารแบงก์โรลมีเทคนิคอย่างไรที่จะให้คำแนะนำกับมือใหม่อย่างพวกผมบ้างไหมครับก็บอกว่าทำใจก่อน เพราะมันไม่ได้ชนะบ่อยๆถ้าเป็นทัวร์นาเมนต์นะคะมันจะอย่างที่รู้ๆนะคะ12บางที 15% แล้วแต่ทัวร์นาเมนต์แต่ว่าการที่สมมติว่า100 คนอ่ะแค่12 คนได้อ่ะยูอาจจะเป็น1 ใน 88หรือว่า1 ใน 12แต่ถ้าเผื่อมี passion ชอบเกมคิดว่าไม่เป็นไรเอาเงินเย็นมาเล่นไม่ใช่เอาเงินค่าบ้านมาเล่นไม่ใช่อะไรเป็นเงินที่ยูเป็นส่วนหนึ่งยูจะ enjoy ยูจะ have fun ยูก็เอาเงินตรงนั้นมาเล่นแล้วเล่นแล้วอย่ากลัวก็ลุยเลยสนุกเลยแต่ว่าอย่าให้มันเกินลิมิตที่ตั้งไว้ใช่เป็นเงินเย็นอ่ะถึงจะถูกเพราะก็เงินที่เรามีแล้วเราพร้อมแล้วที่จะแบบทำให้เล่นอย่างนั้นเพราะว่าถ้าเผื่อเอาเงินเหมือนกับว่าถ้าฉันต้องมาจ่ายค่าบ้านมาอะไรอ่ะพอเล่นแล้วมันจะกลัวอยากให้ศึกษาเยอะๆฟังดูอย่างนี้นี่หลักสำคัญเลยก็คืออย่าเอาเงินที่ใช้แล้วเราจะเดือดร้อนมาใช้ให้คิดอย่างนี้ได้ไหมฮะเหมือน
เอาเงินที่เราจะเอาไว้ซื้อตั๋วดูคอนเสิร์ตใช่อย่างนั้นเลยค่ะอันนี้ก็เหมือนมาซื้อตั๋วเล่นโป๊กเกอร์แทนแล้วเราก็จะสนุกว่าฉันได้เล่นฉันแล้วถ้าฉันบวกกับถ้าฉันชนะมันเป็นบวกไปซึ่งอันนี้คอนเสิร์ตอาจจะให้ไม่ได้ ออกจากคอนเสิร์ตแล้วโอ้โหได้เงินเต็มกระเป๋าไม่มีโป๊กเกอร์อาจจะให้ได้แต่ถ้าเสียก็ถือซะว่าได้ความสนุกได้ความสนุกตรงนั้นซึ่งมันสนุกจริงแล้วเราไปเล่นแบบว่าต่อให้เล็กๆเนี่ยบางครั้งเราไปเจอคนเราได้คุยกับเขาเราได้ดูการเล่นของเขาแล้วเราเล่นเองแล้วเวลาเราชนะมันสนุกมากก็จริงครับแต่ว่าอย่าเสียใจถ้าแพ้ก็แพ้ก็จงคิดซะว่าวันนี้เราก็ได้ซื้อความสนุกซื้อความตื่นเต้นไปแล้วก็อย่าไปแบบว่าคิดว่าเราจะเป็นเหมือนโปรที่เขาโชคดีแล้วก็มีฝีมือแล้วเขาไปทำได้เยอะๆเพราะไม่ทุกคนที่จะทำได้แต่ทุกคนพร้อมที่จะสนุกได้มีความสุขกับมันได้ทีมงานบอกว่าคุณวานนี่ถือว่าเป็นคนกลุ่มแรกๆเลยที่เริ่มติดตามแล้วก็สนับสนุนเทน่าตักช่องของเราเนี่ยมาโดยตลอดเลยนะครับรู้สึกอย่างไรกับการเติบโตของคอมมูนิตี้คนเล่นโป๊กเกอร์ในเมืองไทยบ้างครับรู้สึกแบบดีใจมากอยากจะกลับมาเป็นอาจารย์สอนเลย ยินดีเลยนะครับมันออนวันหรือว่าอะไรก็ได้อยากจะสอนเลยอะค่ะถ้าคนไหนถ้าแบบ potential ดีหมายถึงว่าดูแล้วว่าคุณมีความใจเย็นคุณไม่หัวร้อนนะคุณใจเย็นคุณชอบตัวเลขคุณชอบที่จะเล่นนะแค่บางทีถ้าเรามีความรู้อะไรเหมือนกับช็อตคัทเหมือนกับทางลัดแค่ชี้นำคุณเนี่ยคุณจะแบบไปได้อีกสเต็ปหนึ่งเลยนี่ถ้าเกิดพี่วันประกาศรับสมัครนี่ผมเชื่อว่าคนสมัครกันเพียบเลยนะฮะจริงๆแล้วสอนออนไลน์ก็ได้นะฮะนั่นน่ะสิคะเผื่อจะได้แบบมีเวลาได้เจอกันใช่เขาคงอยากแรกเลยงั้นยินดีเลยค่ะอย่างน้อยนี่ผมได้แม่เหล็กมาแล้วนะฮะเป้าหมายเลยนะใช่ฮะถ้าเผื่อเก่งปุ๊บไปได้แชมป์ต้องบอกว่าเป็นลูกศิษย์แน่นอนใส่แหวน3แหวนพร้อมกันนะครับปีนี้ตั้งใจจะลงแข่ง WSOP อีกไหมครับทุกปีค่ะไม่เคยพลาดเรียกว่าค่ะเป็นกิจวัตรประจำปีเลยค่ะไม่เคยพลาดแม้แต่ปีเดียวเลยเหมือนกับว่าตอนที่ปีที่เป็นโควิดเขาไม่มีก็ไม่ได้เล่นแต่ว่าถ้าพี่วันไปเล่นเนี่ยมันจะเป็นพวกตัวเล็กๆก่อนพวก300 400 500 600แล้วก็ไอตัวที่ใหญ่แล้วก็ไปเล่นซุปเปอร์ซัตเทอร์ไลท์แล้วอย่าเอาเงินก้อนของเราไปลงเพราะว่าเราใช้ฝีมือกันนอกจากการที่เราไปเล่นซุปเปอร์ซัตเทอร์ไลท์แล้วเนี่ยนอกจากเงินน้อยแล้วเท่ากับเราได้ฝึกฝนด้วยก็จริงค่ะอันนั้นเป็นเหมือนตัวบวกเลยเราไม่เงินต่อให้เรามีเงิน10,000เราก็ไม่เอาเงิน10,000ไปเล่นเมนอีเวนต์นะคะเราจะไปเล่นเอา1,000ไปเล่นซุปเปอร์ซัตเทอร์ไลท์10รอบใช่ได้ถึง10รอบถ้าเกิดเรา1รอบ2รอบเราได้เท่ากับเราบวกละ 8,000 เสร็จถ้าเราไปแคชอินอีกโอ้นี่ผมแค่คิดผมก็เริ่มรู้สึกผมกำไรแล้วฮะเนี่ยโดยยังไม่ต้องไปเล่นเลยนะฮะแค่คิดตามก็เริ่มกำไรแล้วคือไม่หนับหนุนให้เอาเงินก้อนใหญ่ๆถ้าเราไม่ได้ตังจริงไม่ได้ว่ามีสปอนเซอร์ไม่ได้มีอะไรไม่ได้เป็นโปรจริงๆเนี่ยไม่ต้องเงินตัวเองไปลงเยอะๆอย่างนั้นก็นี่เป็นการ manage bank low ก็คือถ้าฉันไปเล่นแล้วฉันไม่ชนะซัตเทอร์ไลท์ฉันจะไม่เล่นอันนี้แล้วก็ฉันก็เพราะว่าซัตเทอร์ไลท์มันจะมีตลอดอีกค่ะอ้าวสมมติว่าอัน next one มันมีอีกสมมติว่า 1,600 เนี่ยลงทุน300ถ้าฉันชนะฉันเล่นน่าสนใจมากนี่แบบจุดประกายใช่ค่ะปีนี้เจอกันฮะที่เวกัสแล้วก็จะพาไปจะแบบสอนปัดเทคเลยว่าเทคนิคการที่ยูไม่ต้องเอาเงินใหญ่ไปลงแต่ยูสามารถชนะเงินใหญ่ได้แล้วแถมยูได้ฝึกอีกเนี่ยแบบเหมือนกับว่าแค่นี้ก็พอแล้วแน่นอนเลยค่ะจะพาไปแบบว่าเนี่ยสไตล์ยูเล่นนะอันนี้เล่นอันนี้เล่นอันนี้เล่นแล้วถ้าได้ตรงนี้อยู่เอาไปเล่นแล้วถ้าเราแพ้มาน่ะเฮ้ยฉันลงแค่300ฉันไม่ได้ลง 1,600 อะไรอย่างเงี้ยก็จริงด้วยใช่เนี่ยเป็นอย่างนี้ตลอดถูกต้องค่ะเป้าหมายในฐานะนักโป๊กเกอร์คนหนึ่งนะฮะเป้าหมายในชีวิตของพี่วันคืออะไรครับก็อยากได้ bracelet อยากได้ bracelet ใช่ค่ะเป็นแบบใฝ่ฝันมากใกล้ที่สุดที่เคยเข้าไปใกล้ถึง bracelet นี่คือใช่เป็นผู้หญิงอะค่ะ bracelet ของผู้หญิงอีเวนต์ตอนนั้นรู้สึกออกมาที่13โอ้13นี่ ITM ยังฮะได้ละค่ะได้นั่นแหละค่ะใกล้ที่สุดแล้วก็อันอื่นเนี่ยก็คือเราจะไปเล่นถ้าเราไม่ได้พวกเนี่ยมันจะแค่แคชหรือมีอินมันนี่แต่นั้นใกล้ที่สุดแล้วผู้หญิงเกือบจะฝ่ายโนเทเบิลแรงนึกว่าน่าจะเข้าขอให้เพิ่มพลังแม่เหล็กมากขึ้นได้ค่ะจะได้ bracelet ขอบคุณมากเร็วๆนะมีอะไรอยากจะฝากบอกถึงน้องๆผู้ที่สนใจโป๊กเกอร์ในเมืองไทยที่เพิ่งเริ่มสนใจครับก็ให้พยายามแบบว่าอย่างแรกก่อนต้องรักเพราะว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันจะไม่สำเร็จทุกครั้งมันจะสำเร็จแค่ 12% แล้วก็จะเป็นโปรจริงๆก็อาจจะแค่1หรือ 2% เองด้วยซ้ำนะคะก็คือทำแล้วเราต้องรักก่อน
แพ้ก็ไม่เป็นไรเอาเงินเย็นมาเล่นแล้วก็ฝึกฝนไปเรื่อยๆโอ้อีกอย่างนึงที่อยากจะให้คนไทยทำบ่อยๆก็คือถ้าเผื่อมีเพื่อนแค่2คนน่ะนั่งเล่นกับเพื่อนน่ะควรจะเฮดซับกันตลอดอ๋อเหรอครับเฮดซับเป็นอะไรที่สำคัญมากเพราะเราคิดว่าตรงนี้มันไม่สำคัญแต่เมื่อไหร่เราไปเป็นแชมป์เราจะต้องเจอกัน2คนคนจะไม่ค่อยเก่งตรงนี้ถ้าเราอยู่กับเพื่อน2คนให้เธอกับฉันเรามาเล่นมันจะเพราะการเล่นเฮดซับก็ต่างกันเล่นก็คือ9คนต่างกันกับเล่น6คน6คนเล่นต่างกับ2คนเพราะว่าเฮดซับปุ๊บคุณไพ่เนี่ยคุณไม่ต้องพรีเมียมแฮนด์เลยไพ่คุณอะไรคุณก็ต้องเข้าไปได้สังเกตดูสิครับเวลาคนที่ไฟนอลแล้วผมเห็นแล้วครับไม่ได้สวยภาพแชมป์เนี่ยครับผมเห็นถือไพ่ตาสุดท้ายที่บางที6กับ8อย่างเงี้ยคือแบบมันได้แชมป์ไม่ได้ไงว่า6กับ8แปลว่าเพราะว่าไพ่แค่2คนต้องดูเพราะดูเกือบจะดูทุกอย่างเลยค่ะเพราะฉะนั้นคนไทยถ้าเผื่อว่าอยากจะศึกษาก็ศึกษาด้วยแล้วก็ถ้ามีเพื่อนแค่2คนเราเล่นเฮดซับ2คนบ่อยๆจนเราเกิดความเคยชินทำให้เราเมื่อไปถึงโอกาสที่เราจะเป็นแชมป์เราสำคัญก็คือเราต้องฝึกฝนการเล่น2คนให้เก่งข้อสุดท้ายนี้สำคัญมากครับก็คือผมเชื่อว่าประเทศไทยเราก็คงใกล้ความจริงในเรื่องการสามารถจัดแข่งขันทัวร์นาเมนต์โป๊กเกอร์ได้สักทีเราก็พยายามรอครับใช่ผมก็ภาวนาอยู่ทุกวันนะฮะถ้าสมมุติวันนั้นมาถึงพี่วันจะกลับมาแข่งไหมแล้วคิดว่าทัวร์นาเมนต์ในประเทศไทยจะประสบความสำเร็จไหมครับแน่นอนเลยค่ะแล้วก็กลับมาแน่นอนแบบว่าคือรักเมืองไทยอยู่แล้วแบบเป็นหนึ่งในคนไทยที่รักประเทศไทยมากรักคนไทยมากแล้วรู้สึกว่าน้องๆน่ารักกลับมาทีไรก็รู้สึกเขาน่ารักเขามีความมารยาทคนไทยอะค่ะแบบว่าไม่เคยทิ้งเลยนะรักตลอดแล้วก็อยากกลับมาแล้วก็อยากเห็นคนทำถ้าทำได้นี่แบบโอ้โหแค่ว่าพี่วันอะเอาผู้หญิงมาเล่นน่ะได้เป็น100 คนนะคะคือชวนมาจากอเมริกาเนี่ยนะมาจากอเมริกาเลยเป็นกลุ่มของผู้หญิงเลยกลุ่มแม่บ้านเวกัสได้เดินทางมานี่ไม่ใช่แม่บ้านเลยนะคะตังเงินเยอะทั้งนั้นเลยแล้วเขามาจากทั่วใน US เขาไม่ได้อยู่แค่เวกัสเขาอยู่ทั้งทุกสเตท50 สเตทเขามาแล้วมารวมแล้วเราถ้าเพื่อสามารถจัดได้คิดดูว่าผู้หญิงพวกนี้เขามีตังค์จริงครับก็ต้องมาไม่ว่าจะนวดช้อปปิ้งกินข้าวโอ้โหเงินแม่นี่ถ้าเกิดผมได้เป็นผู้จัดนะครับผมจะมอบหมายตำแหน่งเอเจนต์ประจำสหรัฐอเมริกาให้กับพี่วันเลยนะครับยินดีเลยค่ะอยากจะบอกว่าใจนักเลยมาเยอะๆเลยค่ะขอให้ได้ขอให้ทำให้ได้แบบว่าทุกปีนี่แบบขอให้คนไทยได้จัดเพราะว่ามันไม่ได้เป็นการพนันจริงครับไม่ได้เป็นการพนันเลยถ้าใครเล่นแล้วเขาจะรู้สึกว่าฝึกสมองใช้ความคิดใช้ psychology อย่างแรงเลยนะเพราะว่าคุณจะเล่นเฉยๆก็ไม่ได้คุณต้องมีเทคนิคการเล่นกับคุณทุกคนต่างกันมันเหมือนหมักฮอตหน่อยๆหมักลุกหน่อยๆด้วยเช่นคุณจะวางหมักชั้นเดียวไม่ได้คุณก็ต้องหมักต้องเล่นยังไงก็เลยขอให้ได้จัดสักทีนะฮะสักทีค่ะก็วันนี้ต้องขอบคุณพี่วันมากนะครับขอบคุณมากๆนะที่มาให้ความรู้มาแบ่งปันประสบการณ์กับเราแล้วก็ขอให้ความฝันได้เป็นจริงนะฮะได้ใส่เบรสเลตที่มาจาก WSOPในเวลาอันใกล้นี้นะครับและนี่ก็คือเทน่าตักทอล์กในรูปแบบใหม่นะครับตอนต่อไปเราก็จะมีผู้ที่มีประสบการณ์เรื่องโป๊กเกอร์มาแชร์ประสบการณ์มาเล่าเรื่องรวมถึงแชร์ทริคแชร์วิธีการที่จะทำให้การเล่นโป๊กเกอร์ของคุณนั้นดีขึ้นโปรดติดตามกันให้ได้นะครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ